เนี่ยศีลตัวข้อที่สี่ศีลตัวข้อมุสาใครทุกคนก็รู้ว่ามุสาในลักษณะความหมายว่าไม่พูดเท็จแต่ก็ให้พูดความจริงคำว่าความจริงเรียกว่าอะไรเรียกว่าสัจจวาจาคือสัจจวาจานั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์คำพูดออกมาเป็นความสัตย์มีความจริงจริงพูดออกว่าเอาออกมาในวันนี้สัมมะกรณังเสยโยเนี่ยพิจารณาให้รอบคอบซะก่อนจึงพูดออกมาว่าคำพูดที่เอาพูดไปนั้นมันจริงไหมหรือบางสิ่งบางกรณีเราจะพูดไม่จริงแต่พูดไปแล้วมันมีเหตุผลจะรับประโยชน์ได้อันนั้นเขาเรียกว่าอุบายธรรมะในการพูดออกตัวไว้ก่อนถึงไม่จริงออกตัวไว้ก่อนเพื่อประโยชน์ในอนาคตอันนี้เขาเรียกว่าอุบายของปัญญาในการพูดไม่ใช่ว่าให้บุคคลนั้นผิดจริงบุคคลรักษาศีลตัวมุสาตัวนี้เรียกว่าต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าตัวมุสาไม่พูดคำเท็จการพูดคำเท็จเป็นอานิสงส์หรือเป็นโทษอย่างไรบ้างนี่โทษของบุคคลที่พูดคำเท็จพูดคำไม่จริงสมมติว่าบุคคลนั้นได้เคยโกหกตอแหลได้เคยพูดไม่จริงกับบุคคลต่างๆมาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมาจนทำให้บุคคลอื่นเสียหายไปด้วยเพราะคำพูดของตัวเองเนื่องจากคำพูดไม่จริงถ้าเด็กคนพูดที่ไม่มีความจริงอย่างนี้เมื่อเกิดมาในชาตินี้จะมีการไปพูดกับคนใดคนหนึ่งในสังคมใดก็ตามคนนั้นเขาจะไม่เชื่อถือในคำพูดถึงจะพูดจริงก็ตามเถอะพูดจริงมีเหตุผลอะไรก็ตามเถอะแต่เขาไม่เคารพในคำพูดนั้นเขาเฉยๆถือว่าคนนั้นจะเป็นใหญ่เป็นโตในสังคมก็ตามบนในบ่อยว่าทำไมผมอบรมลูกน้องมาเยอะแยะแล้วนะแต่ลูกน้องไม่ฟังคำพูดอะไรเขาไม่เชื่อฟังนั่นแหละบุคคลที่ว่าคนมีบาปในศีลตัวมุสาตัวนี้เป็นคำพูดที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์พูดเรื่องไปแต่ละครั้งแต่ละเวลาเนี่ยทำให้บุคคลไม่เชื่อฟังหรือบุคคลที่เป็นพ่อคนแม่คนกับเหมือนกันบนจะไปบ่อยว่านี่ฉันเป็นพ่อของเธอเป็นแม่ของเธอเมื่อหากว่าบอกสอนลูกหลานก็บอกสอนได้ทำเหมือนคนทั่วไปแต่ทำไมลูกหลานไม่ฟังคำพ่อแม่ล่ะพ่อแม่บอกอีกอย่างหนึ่งลูกหลานหนีอีกอย่างหนึ่งไม่ฟังคำพ่อแม่นี่เป็นเพราะอะไรส่วนมากเราจะลืมตัวที่ว่าเป็นเพราะลูกไม่ฟังคำพ่อแม่ลูกหน้าด้านไม่ฟังคำพ่อแม่บอกกล่าวตักเตือนออกโน่นที่ทางออกแต่ทำไมไม่นึกถึงตัวเองว่าบาปกรรมของตัวเองสร้างมาในอดีตทำไมไม่นึกถึงบาปกรรมตัวเองทำมาในอดีตคือโกหกพกลมคนอื่นมาแล้วนะทำไมไม่นึกถึงว่าบาปกรรมตัวเองติดตัวมาเวลาพูดกับคนใดคนหนึ่งไม่มีพิษไม่มียาเนี่ยไม่มีพิษผสมอะไรไม่ศักดิ์สิทธิ์ในการพูดอย่างไรเราต้องถือว่านี่ตัวเราเนี่ยเคยโกหกกับบุคคลคนอื่นมาแล้วเมื่อเรามาบอกลูกบอกหลานแต่เตือนลูกหลานของเราเขาก็ไม่เชื่อฟังเพราะเป็นบาปกรรมเราสร้างมาเฉพาะตัวเขาต้องตีตัวเองไม่บ้างไม่ต้องไปว่าเขาว่าลูกไม่ดีหรอกนี่คือว่าอานิสงส์ตัวบาปกรรมที่เราสร้างมาเรื่องความบาปในการคำพูดแต่สำหรับบุคคลที่มีคำพูดที่มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ยถึงเขาจะไม่พูดมากก็ตามเถอะเวลาเขาพูดกับลูกน้องคนงานเขาเนี่ยพูดคำสองคำเขาเชื่อถือรับฟังและปฏิบัติตามคำพูดของเราด้วยหรือจะมีลูกมีหลานเกิดขึ้นครอบครัวของเราเนี่ยเราตักเตือนบอกกล่าวลูกหลานลูกนะจะไปทำอย่างนั้นนะอย่างนี้นะเขาจะเชื่อฟังทันทีลูกนั้นหลานนั้นนี่สำหรับอานิสงส์ในคำพูดของเราจะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงมาแล้วในอดีตเกิดมาในชาตินี้ก็เป็นคำพูดที่มีความศักดิ์สิทธิ์พูดลงไปแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ว่าอยู่ตัวไปเลยนี่มันต่างกันตัวนี้บุคคลที่มีอานิสงส์ทางดีเป็นอย่างนี้บุคคลที่มีบาปมาเราพูดไปก็ไม่เชื่อฟัง